우리 동영상으로 같이 예배드리는 분들과 함께 오늘은 요한복음 21장 15절의 말씀으로 우리의 신앙을 다시 한번 확인하도록 하겠습니다. วันนี้ทุกท่านที่นมัสการอยู่ที่นี่และทางออนไลน์นะครับเราจะสารภาพความเชื่อด้วยกันในยอห์นบทที่21ข้อ15นะครับ 내가 주님을 사랑하는 줄 주께서 พระองค์ 아시나이다. ทรงทราบว่าข้าพระองค์รักพระองค์ 다 같이 고백하겠습니다. เราสารภาพด้วยกันนะครับ 내가 주님을 사랑하는 줄 주께서 락 아시나이다. 아멘. 우리 옆에 분들을 축복해 주시기 ขอให้เรา 바랍니다. อวยพรคนข้างๆของเราครับ 하나님이 당신을 아둘람 굴에 พระเจ้า 부르셨습니다. ทรงเรียกท่านมาสู่ถ้ำอาดุลัม 여러분 지난주에 우리가 들은 말씀대로요. เหมือนกับพระวจนะที่เราฟังไปในสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับ 하나님이 불러주신 이 장소가 아둘람 굴입니다. สถานที่แห่งนี้ที่พระเจ้าทรงเรียกเรามาอยู่ที่นี่แหละครับคือถ้ำอาดุลัม 겉으로 보기에 아둘람 굴은요. ถ้าดูจากภายนอกนะครับถ้ำนี้ 실패한 자들의 모임처럼 말을 합니다. เขาจะพูดกันเหมือนเป็นการรวมตัวของผู้ที่พ่ายแพ้ 도망한 자의 모습처럼 보입니다. และอาจจะดูเหมือนเป็นสภาพของผู้ที่หลบหนี 뭔가 앞이 안 보이는 컴컴한 것처럼 เรา 느껴집니다. ก็จะรู้สึกได้เหมือนว่ามันมืดและมองไม่เห็นอนาคต 근데 그 현실 속에서요. แต่ในความเป็นจริงเหล่านี้ครับ 그 아둘람 굴은 ถ้ำอาดุลัมนี้ครับ 하나님의 준비였고 เป็นการเตรียมของพระเจ้า 시작이었고 เป็นการเริ่มต้นของพระเจ้า 인도였습니다. และเป็นการทรงนำของพระเจ้าครับ 그래서 내가 할 수 없다고 하는 그 시간이요. เพราะฉะนั้นในเวลาที่เรายอมรับว่าเราทำเองไม่ได้ 하나님께서는 진정으로 하나님이 시작하시는 그 시간입니다. เป็นเวลาที่พระเจ้าจะทรงเริ่มต้นที่แท้จริงโดยพระองค์เองครับ 그래서 하나님께서는 그때까지 우리를 기다려 주신 거예요. และพระเจ้าก็ทรงรอคอยเราจนกว่าเราจะสารภาพแบบนั้นออกมาครับ 그래서 그 시작이 예배고 และจุดเริ่มต้นนั้นคือการนมัสการ 말씀이고 기도고 찬양인 겁니다. คือพระวจนะคือการอธิษฐานและเป็นการสรรเสริญครับ 그래서 저와 여러분들의 시작이요. เพราะฉะนั้นจุดเริ่มต้นของเราทุกคนครับ 올바른 시작이 되면 ถ้ามีจุดเริ่มต้นที่ถูกต้องแล้ว 그 시작 속에서는 끝이 보입니다. ในจุดเริ่มต้นนั้นเราจะมองเห็นถึงจุดจบด้วยครับ 그래서 우리가 올바른 시작을 하고 그 올바른 끝이 보일 때 เพราะฉะนั้นในตอนที่เราเริ่มต้นอย่างถูกต้องและมองเห็นจุดจบที่ถูกต้อง 그것은요 눈에 안 보이는 엄청나게 큰 우리의 힘입니다. สิ่งนั้นจะเป็นกำลังที่ยิ่งใหญ่มากๆของเราที่ตามองไม่เห็นครับ 오늘 바요나 시모라는 제목으로 말씀을 드리는데요. วันนี้เราแบ่งปันพระวจนะโดยมีหัวข้อว่าซีโมนบุตรโยนาเอ๋ย 이 뜻은 요나의 아들 시몬이라는 거죠. ความหมายความว่าอะไรครับหมายความว่าซีโมนที่เป็นบุตรของโยนา 이 시몬 곧 베드로의 말씀을 통해서 และโดยผ่านซีโมนหรือโดยผ่านเปโตรในวันนี้ 저와 여러분들이 얼마만큼 하나님께서 우리를 사랑하시고 인도하시는지를 체험하는 그 시간이 되시길 และ 바랍니다. เป็นเวลาที่เราจะมีประสบการณ์นะครับว่าพระเจ้าทรงรักเราขนาดไหนและทรงนำเรามากขนาดไหน 먼저 서론적으로 간단하게 세 가지 말씀을 ใน 드리면요. บทนำจะพูดสั้นๆง่ายๆ3สิ่งนะครับ 저와 여러분들은 지금 인공지능 시대에 살고 있어요. เรากำลังดำเนินชีวิตอยู่ในยุคสมัยของปัญญาประดิษฐ์หรือ AI ครับ 그 AI 시대를 살아가는 우리는요. แล้วเราที่ดำเนินชีวิตอยู่ในยุคของ AI นี้ 우리가 내용적으로는 깊이 알 수 없을지언정 ถ้าในเรื่องของเนื้อหาเราอาจจะไม่ได้รู้ลึกขนาดนั้น 우리가 그 흐름은 분명히 알아야 แต่เรา 됩니다. ต้องรู้จักกระแสที่กำลังวนเวียนอยู่ครับ 여러분 이 인류의 역사는요. ประวัติศาสตร์ของมนุษย์นะครับทุกท่าน 사람들이 일하는 그 시간의 역사와 같습니다. มันเป็นเหมือนกับประวัติศาสตร์ของการทำงานของมนุษย์เช่นกันครับ 인류가 시작될 때 ในตอนที่มนุษยชาติได้เริ่มต้นขึ้น 사람들은 오로지 먹는 일에 집중한 거예요. ผู้คนจดจ่อกับแค่การกินครับ 그래서 하루 종일 먹는 것에 관계된 삶을 사는 เพราะฉะนั้น 겁니다. ตลอดทั้งชีวิตของเขาตลอดทั้งวันของเขาก็เลยมีความเชื่อมโยงกับการกิน 그러니까 그때는 정해진 시간을 일하는 것이 아니고 เพราะฉะนั้นในยุคสมัยนั้นมันไม่ใช่ยุคสมัยที่ทำงานตามเวลา 온 삶이 먹기 위해서 다 사는 거예요. แต่การดำเนินชีวิตของเขาล้วนมีชีวิตเพื่อที่จะหาของกินครับ 그 세상의 노동 시간이 점점 세상이 발달하면서 동시에 그 노동 시간이 짧아지는 겁니다. แต่กลับกันครับเมื่อยุคสมัยมันเปลี่ยนไปเรื่อยๆเวลาทำงานของมนุษย์ก็สั้นลงเรื่อย 우리 한국에 50년 ๆ 전에는요. เมื่อ50 ปีที่แล้วในประเทศเกาหลีนะครับ 한 달에 거의 주일날 2주 정도밖에 쉬지를 않았습니다. 1 เดือนหยุดแค่วันอาทิตย์2 ครั้ง 그게 변하면서 แล้วมันก็เริ่มเปลี่ยนครับ 어느 날 매주 쉬게 되고 กลายเป็นหยุดทุกสัปดาห์
이제 어느 날은 토요일, 일요일 이틀을 쉬게 되고 แล้วก็กลายเป็นหยุดเสาร์อาทิตย์ 여러분 본격적인 지금도 이미 시작했지만 본격적인 AI 시대가 되면은요. แน่นอนครับว่าตอนนี้ก็เริ่มต้นไปแล้ว แต่ถ้ายุค AI เริ่มต้นจริง 저와 여러분들의 의사와 관계없이 ๆ ไม่เกี่ยวข้องกับความตั้งใจของเรานะครับ 아마도 우리는 일주일에 하루 내지는 이틀밖에 일할 수 없는 시간이 올 มันจะ 겁니다. เข้าสู่ยุคสมัยที่มนุษย์ทำงานแค่สัปดาห์ละวันหรือ2 วัน 대부분의 오너, CEO들이 주인들이 사람 대신 로봇을 쓰기 때문에 어쩔 수 없는 현상입니다. เพราะมันคือสิ่งที่หลีกเลี่ยงไม่ได้ เพราะ Owner หรือ CEO นะครับเขาก็จะใช้หุ่นยนต์มากกว่ามนุษย์อยู่แล้ว 그러면서요. แล้วในเวลาเดียวกัน 결국은 마지막에 남는 사람들 사람으로서 인력에 쓰임 받는 사람들은 다 지도자급들, 매니저급들만 쓰는 거예요. และเราผู้ที่จะใช้งานหรือทำงานจริง ๆ มีเพียงแค่ระดับของหัวกะทิหรือระดับที่เป็นนายคนเท่านั้น 다시 얘기하면 ถ้าพูดใหม่นะครับ 지시할 수 있는 위치에 있는 사람만 일을 할 수 있는 거지요. มีเพียงแค่คนที่อยู่ในตำแหน่งที่สั่งงานได้ที่เขาจะทำงานครับ 지시 받아야 되는 위치에 있는 사람은 คนที่อยู่ในตำแหน่งที่รับคำสั่งในการทำงาน 그 사람 대신에 AI와 로봇을 대신하는 겁니다. เขาก็จะนำคนเหล่านี้ออกไปแล้วเอาหุ่นยนต์และ AI มาแทน 세상에 강한 사람들이 เราผู้คนในโลกใบนี้ที่แข็งแกร่งและมีอำนาจ 세상을 편하게 만들고자 만들었던 그 ต้อ AI가요. งการที่จะสร้างให้โลกนี้มันสะดวกสบายมากขึ้นและสร้างขึ้นมานั่นก็คือ AI 결국은 세상이 평안한 것 같지만 ท้ายที่สุดเราอาจจะเห็นว่าโลกใบนี้มันมีสันติสุขมากขึ้น 사람들은 이 땅에 살면 일을 하면서 살아야 되거든요. แต่ว่ามนุษย์เป็นตัวตนที่ต้องดำเนินชีวิตด้วยการทำงาน 창세기 3장 19절에 하나님께서 우리 인간에게 땀을 흘리면서 그 소산물을 먹으면서 쉬면서 살라 그랬어요. เพราะว่าอะไรเพราะว่าในปฐมกาลบทที่3ข้อ19พระเจ้าทรงตรัสว่าเจ้าต้องหากินด้วยเหงื่ออาบหน้า 근데 우리한테 주어진 일주일을 기준으로 삼았을 때 한 이틀 정도, 하루 이틀 정도만 일한다. แต่ว่าถ้าเราลองคิดดูครับว่า1สัปดาห์เราทำงานแค่2 วัน 엄청나게 편안하고 즐거운 것 เรา 같지만 ก็จะรู้สึกว่ามันน่าจะสนุกและน่าจะมีความสุขมาก 아마 그때는 많은 우리가 예기치 못하고 생각하지 못한 문제들이 생길 겁니다. แต่ว่าในยุคนั้นปัญหาที่เราไม่สามารถคาดการณ์ได้มันจะเกิดขึ้นแน่นอน 참고적으로요. อ้างอิงนะครับ 우리 모두가 체험한 코로나 시대 때 ยุคโควิดที่เราเคยมีประสบการณ์มา 각 모든 세상에 그 술이 가장 많이 팔렸다라고 합니다. ในโลกรู้ไหมครับว่าอะไรขายดีที่สุดลำดับหนึ่งเหล้าครับ 그러면서 각 나라의 이혼율이 많이 올랐고요. แล้วอัตราการหย่าร้างในแต่ละประเทศก็ทวีคูณมาก 바깥에 외출을 할 수 없으니까 เนื่องจากว่าออกจากบ้านไม่ได้ 집에 있으면서 อยู่ในบ้าน 힘드니까 술 마시고 และพอลำบากก็เลยกินเหล้า 같이 있다 보니까 แล้วพออยู่ด้วยกันไปเรื่อย 싸움하고요. ๆทะเลาะกัน 사람은 그렇습니다. มนุษย์เป็นแบบนั้นครับ 혼자 있으면 외롭고 อยู่คนเดียวก็จะเหงา 같이 있으면 불편하고 อยู่ด้วยกันก็จะรำคาญ 그런 게 인간이에요. นั่นแหละครับคือมนุษย์ 그런 인간이 코로나 시대 때 แล้วมนุษย์ที่เป็นแบบนั้นในยุคสมัยของโควิด 집에만 있으니 อยู่แต่ในบ้าน 문제가 생길 수밖에 ปัญ 없지요. หามันก็เลยเกิดขึ้น 근데 시간이 많아서 แต่ว่าถ้าเวลามันเหลือเยอะเลยครับ 이제 바깥으로 더 많이 돌아다닐 수 있다라고 치면 สามารถที่จะออกไปเที่ยวเล่นข้างนอกได้มากขึ้นเหรอครับ 우리가 생각하지 않았던 많은 문제들이 분명히 생길 겁니다. จะมีปัญหามากมายที่เราไม่อาจคาดการณ์ได้เกิดขึ้นแน่นอน 그래서 역사를 เพ 보면은요. ราะฉะนั้นถ้าเราดูประวัติศาสตร์นะครับ 강한 자들을 통해서 이 세상은 문제가 왔어요. โลกใบนี้เกิดปัญหาและมีปัญหาเข้ามาในโลกใบนี้โดยผ่านผู้ที่มีอำนาจ 우리의 과거의 역사를 봐도 힘 있는 강대국의 왕들 때문에 많은 약한 나라들이 힘들었거든요. ถ้าเราดูในประวัติศาสตร์โลกที่ผ่านมานะครับ เพราะเหล่ากษัตริย์ในประเทศมหาอำนาจทำให้ประเทศที่ด้อยอำนาจนั้นลำบาก 여러분 이때 이 땅의 왕들과 대통령은요 사람이 세운 것 같지만 하나님이 허락하신 ทุ 거예요. กท่านครับกษัตริย์หรือประธานาธิบดีที่ถูกแต่งตั้งในโลกใบนี้เนี่ยอาจจะดูเหมือนว่ามนุษย์เป็นผู้เลือก แต่จริงๆพระเจ้าเป็นคนอนุญาตนะครับ 근데 계시록 1장 5절에 보면요 แต่ถ้าเราดูในวิวรณ์บทที่1ข้อที่ 이 땅에 세워진 왕들은 5เหล่ากษัตริย์ที่ถูกแต่งตั้งในโลกใบนี้ 그들의 왕 다시 말해서 왕 중의 왕인 그리스도를 섬기도록 되어 있어요. พระเจ้าทรงให้พวกเขาเนี่ยปฏิบัติพระเยซูคริสต์ผู้ทรงเป็นกษัตริย์เหนือบรรดากษัตริย์ในโลก 그 섬김이 없을 때 แต่กลับกันมันไม่กลับไม่มีการปฏิบัติพระคริสต์ 그들의 강력한 힘 때문에 오히려 세상이 어려운 겁니다. โลกใบนี้มันยากลำบากมากขึ้น เพราะอำนาจที่อยู่ในมือของพวกเขา 마찬가지로요. เช่นเดียวกันครับ
왕들을 하나님이 세웠다면 바리새인들은 하나님을 아주 웬만한 보통 사람들보다 더 많이 섬기는 사람이 바리새인들이에요. เหล่าผู้คนที่เป็นฟาริสีเขาเป็นคนที่นับถือพระเจ้ามากกว่าใคร 그 바리새인들이 แต่ฟาริสีเหล่านั้น 하나님이 보내신 그리스도를 십자가에 매달리게 한 เป็น 겁니다. ผู้ที่ตึงพระเยซูบนไม้กางเขนที่พระเจ้าทรงประทานมาให้ 세상에 능력 있다고 하는 점술가들은요, เราผู้คนที่เป็นทำนายดวงที่มีอำนาจในโลก 하나님을 흉내내는 คือ 사람들이에요. คนที่เรียนแบบพระเจ้าครับ 그런 힘 있다고 하는 사람들 때문에 이 땅이 และเพราะเราผู้คนที่บอกว่ามีอำนาจในโลกใบนี้ 문제가 되는 거죠. แผ่นดินโลกก็เลยมีปัญหา 결국은 이 땅에서 지금 강력한 능력을 가진 머리 좋다고 하는 사람들이 만든 AI 때문에 그 AI로 인해서 세상은 정복당할 수밖에 없게 되는 거죠. แล้วท้ายที่สุดครับโดยผ่านผลงานที่พวกเขาเหล่าหัวกะทิสร้างขึ้นมา ผู้ที่มีอำนาจในโลกนี้สร้างขึ้นมา เพื่อทำให้มนุษย์มีชีวิตที่สะดวกสบาย แต่มนุษย์จะถูกกลับถูกพิชิต โดยผ่านสิ่งที่พวกเขาสร้างขึ้น 근데 저는 지금 여기서 AI 인공지능을 얘기하는 게 แต่ 아닙니다. ว่าในนี้อาจารย์ไม่ได้พูดแค่ AI ที่เป็นปัญญาประดิษฐ์อย่างเดียวนะครับ 그 인공지능 시대에 แต่ว่าในยุคสมัยนั้น 그 시대를 이끌고 그 시대를 해결할 수 있는 사람들이 누구냐 이거죠. เราผู้คนที่จะแก้ไขสิ่งนี้ได้คือใคร 인간 지능은 인간 지능으로부터 온 겁니다. ปัญญาประดิษฐ์นั้นเกิดมาจากปัญญาของมนุษย์ครับ 결국은 똑똑한 많은 지식이 있는 인간 지능에 의해서 만들어진 것이 เพราะ 인공지능이지요. ว่าปัญญาของมนุษย์รวมกันกลายเป็นปัญญาประดิษฐ์ถูกไหมครับ 근데 그 인간 지능이 แต่ว่าปัญญาของมนุษย์ 뭐가 참된 인간 อะไร 지능입니까? คือปัญญาที่แท้จริงของมนุษย์ครับ 본질을 아는 지능이 실제 인간의 지능이에요. ปัญญาที่แท้จริงคือการที่รู้จักแก่นแท้ครับ 하나님과의 나와의 관계 속에 가치관이 세워진 자가 진짜 지능입니다. คนที่มีโลกทัศน์ที่ชัดเจนโดยผ่านการที่รู้ถึงแก่นแท้ว่าเรากับพระเจ้ามีความสัมพันธ์แบบไหน 한마디로 얘기해서 인간 지능은 뭐냐? ถ้าพูดเป็นคำเดียวนะครับปัญญาของมนุษย์คืออะไร 인간이 인간다울 때 나오는 지능이 인간 지능이에요. คือปัญญาที่เกิดขึ้นในตอนที่มนุษย์เป็นดั่งมนุษย์นั่นแหละครับคือปัญญาของมนุษย์ AI는 인간이 만들었습니다. AI มนุษย์สร้างครับ 그 인간을 창조하신 분은 하나님이세요. และผู้ที่สร้างมนุษย์นั้นคือพระเจ้าครับ 그걸 믿는 사람한테 나오는 지능이 진짜 인간 และ 지능입니다. ปัญญาที่เกิดขึ้นมาจากคนที่เชื่อในความจริงในเรื่องนี้นั่นแหละครับคือปัญญาที่แท้จริง 그래서 그 우리에게 주신 인간 지능이 진짜 하나님을 믿을 때 เพราะฉะนั้นในตอนที่ปัญญาของมนุษย์เชื่อในพระเจ้าจริง 그 인간 지능이 지능이 아닌 지혜가 돼야 되는 ๆ ปัญญา 거죠. นั้นจะถูกเปลี่ยนเป็นสติปัญญาครับ 그 인간 지혜는 언제 생기는 แล้ 거냐? วสติปัญญาของมนุษย์นั้นจะเกิดขึ้นตอนไหน 내가 연약하다고 인정할 때 ในตอนที่เรายอมรับครับว่าเราอ่อนแอ 그때 우리는요 ในตอนนั้นเองครับ 그 연약한 자라고 인정한 우리에게 강한 하나님이 지혜를 주시는 겁니다. เราที่ยอมรับและสารภาพว่าเราเป็นคนที่อ่อนแอผู้ที่แข็งแกร่งอย่างพระเจ้า จึงจะมอบสติปัญญาให้แก่เราที่ยอมรับ 내가 세상을 이길 수 있고 내가 세상을 이끌 수 있다고 자신하는 사람들에게 하나님은 지혜를 주실 수가 없는 สำ 거죠. หรับผู้ที่บอกว่าเขานั้นแข็งแกร่งเขานั้นมีอำนาจ พระเจ้าไม่มีทางที่จะมอบสติปัญญาให้กับพวกเขาได้ครับ 그 대표적인 사람이 요셉이고 คนที่เป็นตัวอย่างในเรื่องนี้คือโยเซฟ 다니엘이고 바울입니다. และเปาโลครับ 요셉이 โยเซฟ 아버지 야곱의 사랑 속에서 ใช้ชีวิตอยู่ในความรักของยาโคบที่เป็นบิดา 자신에게 주어진 신분을 누리고만 있었다면 แล้วชื่นชมมีดีอยู่ในสถานภาพที่เขามีอยู่ 거기에 굳이 하나님이 주시는 지혜가 필요한 것이 아니지요. ในนั้นไม่จำเป็นต้องมีสติปัญญาของพระเจ้าเพิ่มเติมถูกไหมครับ 근데 요셉이 힘들므로 แต่กลับกันโดยผ่านการที่โยเซฟนั้นยากลำบาก 그때 얻은 지혜로 말미암아 โดยผ่านสติปัญญาที่เขาได้รับในช่วงนั้น 요셉 때문에 보디발이 살아나고 เพราะโยเซฟโปรติฟาถึงมีชีวิต 요셉 때문에 그 강한 바로 왕이 แล้วโดยผ่านโยเซฟฟาโรห์ที่มีอำนาจ 하나님을 인정하고 เขายอมรับในพระเจ้า 고백할 수밖에 없는 거죠. และสารภาพออกมาอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ 과거에 보여줬던 그것이 과거의 사실이 아니라 지금 현재의 사실이 되는 อ 겁니다. ดีตที่พระเจ้าเคยเปิดเผยให้เราได้รู้ มันไม่ใช่เพียงแค่อดีตแต่มันคือความจริงในวันนี้ 강한 힘을 갖고 세상을 정복할 AI를 이길 수 있는 유일한 힘은 กำลังเดียวที่สามารถที่จะเอาชนะอำนาจสูงที่จะเกิดขึ้นในยุคสมัยของ AI 하나님으로 받은 지혜만이 가능하다는 거예요. เป็นไปได้โดยผ่านสติปัญญาที่ได้รับมาจากพระเจ้าเท่านั้นครับ 다니엘의 지혜가 어디서 ส 왔습니까? ติปัญญาของดาเนียลนั้นมาจากไหนครับ 네 명의 왕을
도울 수 있는 그 힘이 어디서 왔습니까? กำลังที่สามารถที่จะกอบกู้กษัตริย์สี่องค์ได้มาจากไหนครับ 오직 하나님이 주시는 지혜에서만 가능한 거예요. เป็นไปได้ด้วยผ่านสติปัญญาที่พระเจ้าทรงมอบให้เท่านั้น 그 시대 가장 학식이 뛰어났다고 하는 바울의 진짜 지식, 진짜 지혜가 어디서 온 겁니까? เปาโลที่ขึ้นชื่อว่าฉลาดที่สุดในยุคสมัยนั้น เขาได้รับสติปัญญามาจากไหนครับ 지금까지 내가 아는 모든 지식을 배설물로 여긴다는 그 고백은 คำสารภาพนั้นที่เขาสารภาพบอกมาว่า ทุกสิ่งที่เขารู้มานั้นล้วนเป็นขยะ 하나님이 주시는 지혜로만 가능한 거예요. เขาสามารถสารภาพแบบนี้ได้โดยผ่านสติปัญญาที่เขาได้รับมาจากพระเจ้าเท่านั้นครับ 그들의 그 하나님으로 받은 지혜가 있었기 때문에 오늘날 저희들에게까지 이 복음이 전달된 และ 겁니다. เพราะมีสติปัญญาที่พระเจ้าทรงมอบให้กับคนเหล่านี้ข่าวประเสริฐจึงมาถึงเราในยุคนี้ 당시에 갖고 있었던 강력한 나라, 강력한 왕을 통해서 이 복음이 전달된 것이 ข่าว 아니고 ประเสริฐไม่ได้ถูกส่งต่อมาโดยผ่านกษัตริย์หรือประเทศมหาอำนาจ 지금까지 하나님이 주신 지혜를 통해서 우리한테 이 복음이 전달된 것처럼 แต่เหมือนกับที่โดยผ่านสติปัญญาที่พระเจ้าทรงมอบให้ข่าวประเสริฐก็มาถึงเราในยุคนี้ 이 땅에 아무리 강력한 힘이 세상에 등장하고 세상을 정복한다고 ถึ 하더라도요. งแม้ว่าจะมีอำนาจสูงสุดในโลกแบบไหนก็ตามมาครองโลก 변함없는 사실은 ความจริงที่ไม่มีวันเปลี่ยนแปลง 하나님이 우리 인간에게 주시는 그 지혜로만이 이 세상을 참으로 정복할 수 있다는 มี 겁니다. เพียงแค่สติปัญญาที่มาจากพระเจ้าเท่านั้นที่สามารถปกครองโลกนี้ได้จริง 그 사실을요. ๆ ความจริงในเรื่องเราเหล่านี้ครับ 오늘 시몬 베드로를 통해서 말씀을 나누도록 เราจะแบ่ง 하겠습니다. ปันโดยผ่านซีโมนเปโตรครับ 첫 번째 어부 시몬 베드로예요. เพราะฉะนั้นข้อแรกครับซีโมนเปโตรชาวประมงครับ 시몬은 베드로의 옛 이름이지요. ซีโมนเป็นชื่อเก่าของเปโตรถูกไหมครับ 그 뜻은 และความหมายของชื่อของเขา 듣다 순종하다 응답하다예요. คือฟังเชื่อฟังและได้รับคำตอบ 이 의미는 다 같은 겁니다. มีความหมายเหมือนกันหมดเลยนะครับ 여러분 잘 듣는 것이 순종이에요. การฟังให้ดีนั่นคือการเชื่อฟัง 여러분이 진짜 하나님의 말씀을 잘 들으면 ถ้าเราฟังพระวจนะคำของพระเจ้าได้ดีจริง 순종할 수밖에 없는 거죠. ๆ เราจะเชื่อฟังแน่นอนครับ 우리가 순종하지 못하는 이유는 뭐냐? เหตุผลที่เราเชื่อฟังไม่ได้เพราะว่าอะไร 들었는데 정확하게 올바르게 듣지 않았다는 겁니다. ฟังแล้วแต่ไม่ได้ฟังชัดเจนและไม่ได้ฟังอย่างถูกต้อง 하나님의 말씀은요, 우리가 순종할 수밖에 없는 พระว 거지요. จนะคำของพระเจ้ามันเป็นสิ่งที่เราไม่สามารถหลีกเลี่ยงที่จะเชื่อฟังได้ครับ 그 순종의 응답을 받는 거지요. และเราได้รับคำตอบโดยผ่านการเชื่อฟังนั้น 우리가 말씀을 들을 수 있다는 것은 เพ 능력입니다. ราะฉะนั้นการที่เราสามารถฟังพระวจนะคำของพระเจ้าได้นั่นแหละครับคือ 우리가 ความสามารถ 말씀을 들을 수 있는 자리에 있다는 것은 และการที่เราอยู่ในสถานที่ที่สามารถรับฟังพระวจนะได้ 능력의 คือ 시작입니다. จุดเริ่มต้นของฤทธานุภาพครับ 나와 함께 말씀을 나누는 사람이 있다면 그건 진짜 만남의 ถ้า 축복입니다. มีคนที่เราสามารถจะแบ่งปันพระวจนะได้ นั่นคือพระพรแห่งการพบเจอ 저와 여러분들의 모든 시작은 들음으로 시작되는 จุด 거예요. เริ่มต้นทั้งหมดของเรานั้นต้องเริ่มต้นมาจากการที่เราได้ยินก่อนครับ 그 들음이 순종이 되고 순종이 응답이 되는 แล้วการ 겁니다. ได้ยินนั้นจะเชื่อมเข้าสู่การเชื่อฟังและการเชื่อฟังจะเชื่อมเข้าสู่คำตอบ 왜 우리한테 응답이 없습니까? ทำไมเราถึงไม่มีคำตอบครับทุกท่าน 순종하지 않았기 เพราะเรา 때문입니다. ไม่ได้เชื่อฟังครับ 듣지 않았기 เพราะเรา 때문입니다. ไม่ได้ยินครับ 저와 여러분들이 듣고 순종했는데 아직 응답이 없다? ถ้าเราได้ยินแล้วเราเชื่อฟังแล้ว แต่เรายังไม่มีคำตอบ 그 응답의 수준은 우리의 수준이 아니고 하나님의 수준이기 때문에 없어 보이는 นั่น 것뿐입니다. หมายความว่าคำตอบนั้นเป็นคำตอบที่เป็นระดับของพระเจ้า เราแค่มองมันยังไม่เห็นเท่านั้นเองครับ 그래서요, 우리가요, เพราะฉะนั้นสำหรับเราครับทุกท่าน 진짜 말씀이 들리고 순종하면 ถ้าเราได้ยินพระวจนะคำของพระเจ้าจริง ๆ และเชื่อฟัง 그 특징 중에 하나가 뭐냐? หนึ่งในเอกลักษณ์ในเรื่องนี้คืออะไรรู้ไหมครับ 저와 여러분들이 과거에 갖고 있었던 모든 단점 영적 문제는 전부 지금을 살아가는데 미래의 도구입니다. อดีตทั้งหมดของเราไม่ว่าจะเป็นบาดแผลหรือจุดด้อยและปัญหาฝ่ายวิญญาณทุกสิ่งทุกอย่างนั้น จะกลายเป็นเครื่องมือในวันนี้และอนาคตครับ 하나님의 말씀을 들었는데 아직도 과거에 잡혀 있다, 과거의 문제 그대로 있다. 그것은 아직 하나님의 말씀을 제대로 안 들은 ถ้า 겁니다. ฟังพระวจนะคำของพระเจ้าแล้ว แต่เรายังคงยึดติดอยู่ในอดีตอยู่ เรายังคงออกมาจากอดีตไม่ได้ นั่นหมายความว่าเรายังไม่ได้ฟังจริง ๆ ครับ 하나님은 말씀이고 그 말씀이 육신이 되어 오신 분이 พ 그리스도이신데 ระเจ้าทรงเป็นพระวาทะและผู้ที่พระวาทะมาบังเกิดเป็นมนุษย์นั่นคือพระเยซูคริสต์
그분은 창조주고 พ 구원자신데 ระองค์ทรงเป็นพระผู้สร้างและพระองค์ทรงเป็นพระผู้ช่วยให้รอด 저와 여러분들의 과거 문제를 해결하거나 그 과거 문제를 계획 속에 둘 능력이 없다는 겁니까? มันหมายความว่าพระองค์ไม่มีความสามารถหรือไม่มีฤทธานุภาพมากพอที่จะแก้ไขอดีตเราเหรอครับ 그래서 중요한 것은요. เพราะฉะนั้นสิ่งที่สำคัญเลย 시몬 베드로를 통해서 봤을 때 첫 고백이 중요해요. โดยผ่านซีโมนเปโตรนะครับคำสารภาพแรกสำคัญมากครับ 시몬은 시몬일 때 고백을 했습니다. ในตอนที่ยังเป็นซีโมนอยู่เขาได้สารภาพแบบนี้ 무엇을 เขา 고백했느냐? สารภาพอะไร 죄인임을 고백했어요. เขาสารภาพครับว่าเขาเป็นคนบาป 중요한 것은 สิ่งที่สำคัญคือ 누구에게 고백을 했느냐 เขา 이겁니다. สารภาพต่อใคร 처음에 시몬은요. ในตอนแรกนะครับซีโมน 예수를 선생님이라고 호칭을 เมื่ 했어요. อเขาเจอพระเยซูนะครับเขากลับเรียกพระเยซูว่าท่านอาจารย์ 선생님 앞에 한 고백은요. ถ้าเป็นคำสารภาพที่พูดสารภาพต่อหน้าอาจารย์นะครับ 응답을 줄 수 있는 능력이 없습니다. พระองค์ก็ไม่สามารถที่จะให้คำตอบได้ 그 고백은 반드시 คำสารภาพนี้ 예수가 선생님이 아니라 예수가 그리스도가 되셔야 ต้อง 돼요. ไม่ใช่พระเยซูที่เป็นท่านอาจารย์ แต่ต้องเป็นพระเยซูผู้ทรงเป็นพระคริสต์ 시몬의 고백이 선생님이 아닌 그리스도 앞에 고백한 것처럼 เหมือนกับที่คำสารภาพของซีโมนไม่ได้สารภาพต่อหน้าอาจารย์ แต่สารภาพต่อหน้าพระคริสต์ 우리의 고백은요. 그리스도 앞에서의 고백이 돼요. คำสารภาพของเราก็เช่นเดียวกันครับเราต้องสารภาพต่อหน้าพระคริสต์เช่นกัน 어부 시몬이 제자 베드로가 됐습니다. แล้วซีโมนที่เป็นชาวประมงได้ถูกเปลี่ยนไปเป็นสาวกที่เป็นเปโตรครับ 또 이름도 시몬에서 베드로 게바가 된 거예요. เขาก็เลยถูกเปลี่ยนเป็นเคฟาสหรือก็คือเป็นสาวกเปโตร 여러분 어부에서 제자가 됐으면 จากชาวประมงไปสู่สาวก 그 기준은요. มาตรฐาน 예수를 만난 คือ 거예요. การที่เขาได้พบกับพระเยซูครับ 예수를 그리스도라고 고백한 และเป็น 거예요. การที่เขาสารภาพว่าพระเยซูทรงเป็นพระคริสต์ครับ 그럼 그 예수를 만나기 전과 예수를 만난 후가 있어야 됩니다. ถ้าเป็นแบบนั้นสำหรับคนหนึ่งคนแล้ว เราจำเป็นที่จะต้องมีอดีตที่ก่อนได้พบกับพระเยซูกับหลังจากที่ได้พบกับพระเยซูครับ 세상의 역사는 그리스도의 ประ 역사예요. วัติศาสตร์ของโลกคือประวัติศาสตร์ของพระเยซูครับ 예수 오시기 전 예수 오신 후. ก่อนที่พระคริสต์จะเสด็จมาและหลังจากที่พระองค์เสด็จมา 그럼 우리는 그 그리스도를 쫓아가는 삶이 되면 และเราเป็นการดำเนินชีวิตที่ตามพระองค์ไป 저와 여러분들에게도 그리스도를 만나기 전과 그리스도를 만난 후가 있어야 되는 거예요. ถ้าเป็นแบบนั้นสำหรับเราแล้วก็ต้องมีเช่นกันครับว่าก่อนพบกับพระคริสต์กับหลังพบกับพระคริสต์ 그 시몬 베드로에게도 แล้วสำหรับซีโมนเปโตรคนนี้ครับ 그 삶이 있었습니다. ก็มีการดำเนินชีวิตแบบนั้นเช่นกัน 근데 그 삶은요. แต่ชีวิตนั้นครับ 현실 앞에서는 무너질 수밖에 없는 삶이었어요. เป็นการดำเนินชีวิตที่ต่อหน้าความเป็นจริงเขาล่มสลาย 여전히 제자임에도 불구하고 선택해야만 돼요. เขายังเป็นสาวกอยู่แต่เขาต้องเลือก 그래서 어린 처녀가 어린 소녀가 물어봤을 때 예수님을 부인할 수밖에 없는 선택을 한 거예요. แล้วในตอนที่เด็กหญิงคนนั้นถามเขาก็ปฏิเสธพระเยซูถึง3 ครั้ง 고백은 했는데 아직 정확한 기준이 서지 않은 เขา 겁니다. สารภาพไปแล้วแต่ยังไม่มีมาตรฐานที่ชัดเจนของเขา 그래서 결국은 부인할 수밖에 없는 거예요. ท้ายที่สุดเขาก็เลยต้องปฏิเสธ 그랬을 때 แล้วในตอนนั้นเองครับ 그 결과는 반드시 나올 수밖에 없는 ผ 거죠. ลลัพธ์มันก็เกิดขึ้นแน่นอน 예수님은 그 베드로의 고백과 관계없이 แต่ไม่เกี่ยวข้องกับคำสารภาพของเปโตรครับ 예수님의 일을 마치시고 부활하셨고 พระเยซูทรงทำการงานของพระองค์และทรงเป็นขึ้นมาจากความตาย 정확한 선택을 하지 못한 베드로는 자기가 갔던 곳으로 갔습니다. แล้วเปโตรที่ไม่สามารถเลือกได้อย่างถูกต้องเขาก็กลับไปในจุดเริ่มต้นของเขา 그때 예수님이 다시 찾아오신 แล้ว 거예요. ในตอนนั้นครับที่พระเยซูกลับมาหาเขาอีกครั้ง 그때 또다시 베드로는 고백한 거죠. แล้วในตอนนั้นเปโตรก็สารภาพอีกครั้งหนึ่ง 오늘 우리가 처음에 고백한 것처럼 เหมือนกับที่เราสารภาพไปตอนเริ่มนมัสการในวันนี้ 내가 주님을 사랑하는 줄 주님이 พระ 아시나이다. องค์ทรงรู้ว่าข้าพระองค์รักพระองค์ 전에 부인했다가 เขาเคยปฏิเสธในอดีต 다시 고백을 하니까 제자가 된 것이 แล้ว 아니에요. เขาได้สารภาพใหม่ในวันนี้กลายเป็นสาวกไม่ใช่แบบนั้นนะครับ 제자의 기준은 มาตรฐานของสาวก 어부로 살 때 예수님이 부르시니까 제자예요. ในตอนที่เขาเป็นชาวประมงพระเยซูไปเรียกเขาจึงเป็นสาวกครับ 제자가 됐음에도 현실 앞에서 무너졌어요. ถึงแม้ว่าจะเป็นสาวกแต่ต่อหน้าความเป็นจริงเขาก็ล้มเหลว
무너졌을 때 예수님이 다시 찾아와 주시니까 แล้วในตอน 제자예요. ที่เขาล้มเหลวพระเยซูก็มาหาเขาอีกครั้งหนึ่งเขาจึงเป็นสาวกครับ 그러니까 제자의 기준이 베드로한테 있는 것이 아니라 예수님한테 있는 เพราะฉะนั้น 겁니다. มาตรฐานของการเป็นสาวกไม่ได้ขึ้นอยู่กับเปโตรแต่ขึ้นอยู่กับพระเยซูครับ 베드로가 자격이 있어서 수준이 돼서 제자가 된 것이 아니고 เปโตรไม่ได้เป็นสาวกเพราะเขามีความสามารถหรือเขามีคุณสมบัติ 예수님이 그를 불러주시고 그를 찾아와 주시니까 제자가 된 แต่ 거예요. เขาเป็นสาวกได้เพราะพระเยซูทรงเลือกเขาและทรงเรียกเขาและทรงมาหาเขา 마찬가지로 하나님께서 เช่นเดียวกัน 그리스도를 ครับ 통해서 저와 여러분들을 이 자리에 불러주시니까 우리는 제자가 되는 เรา 겁니다. เป็นสาวกเพราะพระเจ้าทรงเรียกเราโดยผ่านพระคริสต์ให้มาอยู่ที่นี่ 그런 베드로가요. แล้วเปโตรที่เป็นแบบนี้ครับ 현실 앞에 섰던 베드로가 어느 날 성령 앞에 서는 겁니다. ผู้ที่เคยอยู่ต่อหน้าความเป็นจริงวันหนึ่งเขาถูกเปลี่ยนครับเขาได้ยืนอยู่ต่อหน้าพระวิญญาณบริสุทธิ์ 이제 성령과 함께 하는 거예요. และเป็นผู้ที่ร่วมทางกับพระวิญญาณบริสุทธิ์ครับ 이제는 내가 선택하는 것이 มัน 아니라 ไม่ใช่ว่าเขาเป็นคนเลือกเอง 선택할 수밖에 없는 삶 속으로 들어간 겁니다. แต่เขาเข้าไปสู่ชีวิตที่ไม่สามารถหลีกเลี่ยงการเลือกได้ 여러분 저와 여러분들은 날마다 선택해야 ใน 되는데요. ทุกๆวันของเราต้องเลือกถูกไหมครับ 우리가 선택을 한다면 ถ้าเราเป็นคนเลือกเอง 그 날마다 이 선택 속에 얼마나 우리가 갈등하고 방황해야 ใน 됩니까? การดำเนินชีวิตในแต่ละวันที่เราต้องเลือกเราต้องขัดแย้งและมีความคิดมากขนาดไหนครับ 마찬가지로 베드로의 삶도 또한 선택할 수밖에 없는 삶이었죠. เช่นเดียวกันครับเปโตรก็ดำเนินชีวิตแบบนั้น 근데 그 선택하는 삶과 선택할 수밖에 없는 삶은 다른 겁니다. แต่ชีวิตที่ต้องเลือกกับชีวิตที่มีตัวเลือกเดียว และไม่สามารถหลีกเลี่ยงที่จะเลือกได้แตกต่างครับ 선택하는 삶은 내가 선택해야 되는데 ถ้าต้องเลือกเราต้องเป็นคนเลือกเอง 선택할 수밖에 없는 것은 หลีกเลี่ยงไม่ได้ที่จะต้องเลือก 성령이 나를 인도하시고 성령이 나를 간섭해 주시는 거예요. คือการที่พระวิญญาณบริสุทธิ์ทรงแทรกแซงเราและทรงนำเรา 그래서 그 제자 베드로는요. แล้วสาวกเปโตรคนนี้ครับ 성령의 간섭과 인도 속에 โดยผ่านการทรงนำและการแทรกแซงของพระวิญญาณบริสุทธิ์ 선택이 아닌 선택할 수밖에 없는 순교자 베드로가 되는 เขา 겁니다. ถูกเปลี่ยนจากผู้ที่เลือกเปโตรมาสู่เปโตรผู้มรณะสักขีที่ไม่สามารถหลีกเลี่ยงในการเลือกได้ 다시 말하면 성령에 붙잡힌 삶이 되는 ถ้า 거지요. พูดเป็นอีกคำหนึ่งคือชีวิตที่ถูกพระวิญญาณบริสุทธิ์จับไว้ครับ 여러분 성령에 어떻게 하면 우리가 붙잡힐 수 ทุ 있습니까? กท่านครับเราจะถูกยึดจับไว้ด้วยพระวิญญาณบริสุทธิ์ยังไงครับ 성령이 마음껏 와서 자기 능력이 있으니까 우리를 붙잡아 주시면 되는데 ถ้าพระวิญญาณบริสุทธิ์พระองค์ทรงมีฤทธานุภาพพระองค์แค่ยึดจับเราก็จบแล้ว 성부 성자 성령 하나님의 특징이 뭐냐? แต่เอกลักษณ์ของพระบิดาพระบุตรและพระวิญญาณบริสุทธิ์คืออะไรทราบไหมครับ 우리를 인격적으로 대우해 주시는 거예요. พระองค์ทรงยอมรับว่าให้เราเป็นมนุษย์ 우리에게 끝까지 주신 자유 의지를 인정해 주시는 거예요. พระองค์ทรงยอมรับเสรีภาพในการเลือกของมนุษย์ที่เป็นเรา 그럼 우리가 어떻게 하면 성령에 붙잡힌 삶을 살 수 แล้ 있느냐? วเราจะดำเนินชีวิตยังไงเพื่อที่จะเป็นผู้ที่ถูกยึดจับไว้โดยพระวิญญาณบริสุทธิ์ 저와 여러분들이요. สำหรับเรานะครับ 인생을 알고 일상을 알면 됩니다. ขอให้เรารู้จักชีวิตและรู้จักการดำเนินชีวิตประจำวันครับ 우리의 삶은 지금 인생 가운데 있어요. ชีวิตของเราในวันนี้อยู่ในชีวิตทั้งหมดของเราถูกไหมครับ 인생은 뭐냐? และชีวิตคืออะไร 인생은 간단합니다. ชีวิตเรียบง่ายมากครับ 삶과 죽음이에요. การชีวิตและความตาย 그러니까 태어나서 죽는 거예요. เกิดมาและตายครับ 근데 그 삶과 죽음 사이에는요. แล้วระหว่างชีวิตและความตาย 배우, 조사, 접속사 하나예요. มีแค่หนึ่งอย่างครับคือคำว่าและ 인터내셔널로 표기하면 ถ้าเอาแบบอินเตอร์หน่อยนะครับ 날개 하나예요. ก็คือหนึ่งขีด 우리한테 주어진 이 땅의 인생이 무엇인지를 알아야 되는 เรา 거예요. ต้องรู้ครับว่าชีวิตที่อยู่บนแผ่นดินโลกของเรานั้นเป็นแบบไหน 여러분 개호, 상과 죽음 그 단어 속에 사는 삶 가지고 어떻게 인생을 알 수 있습니까? ทุกท่านครับเราจะรู้จักคำว่าชีวิตได้ยังไงครับทั้งที่เราอยู่แค่ชีวิตและความตายเอง 우리가 이 땅에 살고 있으면서 왜 삶에 대해서 알지 เรา 못합니까? ดำเนินชีวิตอยู่ในโลกใบนี้แต่เราทำไมถึงไม่รู้จักคำว่าดำเนินชีวิตครับ 누구나 다 죽는 건데 왜 죽음에 대해서 우리가 이해를 하지 มนุ 못합니까? ษย์ทุกคนใครก็ต้องตาย แต่ทำไมเราถึงไม่เข้าใจความตายครับ 삶과 죽음은요? ชีวิตและความตาย 그 삶이 어디서부터 오고 การดำเนินชีวิตนั้นมาจากไหน 그 죽음이 어디로 가는지 และความตายไปที่ไหน 아는 자가 알 수 있는 거예요. ผู้ที่รู้ในสองสิ่งนี้ถึงจะรู้จักชีวิตและความตายครับ 그 인생을 아는 자는 일상을 어떻게 살아가야 되는지를 압니다. และผู้ที่รู้จักกับชีวิตเขาก็จะรู้ครับว่าชีวิตประจำวันของเขาต้องดำเนินชีวิตยังไง 내가 진짜 내 일상을 놓고 하루 24시간을 놓고
깊이 생각하고 고민하면 ถ้าเราลองเอา 24 ชั่วโมง 1 วันของเรามานั่งคุ้นคิดดูนะครับ 내 인생이 보이는 거죠. เราก็จะมองเห็นชีวิตของเรา 일상이 인생 안에 있고 แล้วการดำเนินชีวิตประจำวันอยู่ในชีวิต 우리의 일생은 인생을 향해서 가는 겁니다. และชีวิตของเราก็มุ่งไปสู่ชีวิต 그 시작이 뭐냐? และจุดเริ่มต้นนั้นคืออะไร 베드로가 했던 คือ 고백이에요. คำสารภาพที่เปโตรได้สารภาพออกมาครับ 죄인이라는 คือ 겁니다. การที่ข้าพระองค์เป็นคนบาป 저와 여러분들의 시작은 죄인으로부터 จุด 시작이에요. เริ่มต้นของเรานั้นเริ่มต้นจากการที่เราเป็นคนบาปครับ 우리는 죄 가운데서 태어난 เรา 자입니다. เป็นผู้ที่เกิดมาท่ามกลางความบาป 그 죄가 인정이 될 때 แล้วในตอนที่เรายืนยอมรับในความบาปนี้ 같이 고백할 수 있는 게 뭐냐? สิ่ง 영생이에요. ที่เราจะสามารถสารภาพต่อมาได้นั่นคือชีวิตนิรันดร์ครับ 그 죄 문제를 하고 해결하고 영생을 주신 분이 그리스도인 และ 겁니다. ผู้ที่แก้ไขปัญหาของความบาปและให้ชีวิตนิรันดร์แก่เรานั้นนั่นก็คือพระคริสต์ 그 그리스도를 고백한 걸로 끝나느냐? แล้วมันจบลงที่สารภาพในพระคริสต์หรือเปล่า 그리스도를 고백했음에도 불구하고 우리는 여전히 ถึงแม้ว่าเราจะสารภาพในพระคริสต์แล้วก็ตามในตอนนี้ 실수도 하고 죄를 져요. เราก็ยังคงทำผิดพลาดและทำบาปอยู่ 그래서 그리스도의 사랑이 필요한 เพราะฉะนั้น 겁니다. เราจึงจำเป็นความรักที่มาจากพระคริสต์ครับ 그럼에도 여전히 사단은 세상은 우리를 แล้ว 공격하지요. ถึงจะเป็นแบบนั้นซาตานและโลกก็ยังคงโจมตีเราอยู่ 그래서 그 이름이 필요한 และ 겁니다. เราจึงจำเป็นพระนามนั้นครับ 저와 여러분들의 인생 속에 이러한 고백이 없다면 ถ้าในชีวิตของเรานะครับทั้งชีวิตของเราไม่มีคำสารภาพเหล่านี้ 우리의 일상은 การดำเนินชีวิตประจำวันของเรา 혼돈스러울 수밖에 ก็ 없겠죠. สับสนแน่นอนครับ 이 고백이 없는 사람에게 혼돈은 정상적인 거지요. งั้นสำหรับคนที่ไม่มีคำสารภาพ การที่ชีวิตของเขาจะสับสนมันคือเรื่องปกติ 그래야 답을 얻을 기회가 생기죠. เขาถึงจะมีโอกาสที่จะได้รับคำตอบ 이런 고백 없는데도 불구하고 แต่กลับกันครับเขาไม่มีคำสารภาพเหล่านี้ 혼돈스럽지 않다. แต่เขาก็ยังคงบอกว่าเขาไม่สับสน 그게 오히려 นั่นแหละครับ 더 비정상적인 คือผิด 겁니다. ปกติมากกว่า 그래서요, 다시 한번 이걸 정리하면요. เพราะฉะนั้นถ้าเราเรียบเรียงใหม่ในเรื่องเมื่อกี้นี้นะครับ 베드로는 성경 속에 이 고백을 했어요. ในพระคัมภีร์เปโตรได้สารภาพสิ่งเหล่านี้ออกมา 그러면서 마음속에 있는 고백은 뭐냐? แล้วคำสารภาพที่อยู่ในใจของเขาล่ะคืออะไร 말하지 않은 고백은 뭐냐? คำสารภาพที่เขาไม่ได้พูดออกมาคืออะไร 그거는요. 모든 것이 하나님으로부터 시작된다는 거예요. คือคำสารภาพของเขาที่อยู่ในใจครับว่าทุกสิ่งทุกอย่างนั้นเริ่มต้นมาจากพระเจ้า 그 모든 것이 하나님으로부터 시작된 그 모든 것이 그리스도 한 분 안에 있다는 และทุ 거예요. กสิ่งทุกอย่างที่เริ่มต้นมาจากพระเจ้านั้นทุกสิ่งล้วนอยู่ในพระคริสต์ 그걸 우리가 어떻게 고백할 수 있느냐? และเราจะสารภาพสิ่งนี้ออกมาได้ยังไง 우리 스스로는 할 수가 없어요. เราไม่สามารถสารภาพเองได้ครับ 그걸 두고 성령의 역사라고 하는 และ 거예요. เราเรียกสิ่งนี้ว่าการงานของพระวิญญาณบริสุทธิ์ 베드로의 고백은 5가지로 고백했지만 실제 그 배경은 뭐냐? คำสารภาพของเปโตรมีทั้งหมด5อย่างถูกไหมครับแต่ว่าภูมิหลังที่แท้จริงของเขาคืออะไร 하나님의 은혜로 말미암아 깨달아진 성삼위일체 คือ 하나님이라는 พระ 거예요. เจ้าตรีเอกานุภาพที่เขาตระหนักโดยผ่านพระคุณที่มาจากพระเจ้า 그래서 베드로는 เพราะฉะนั้นสำหรับเปโตรแล้ว 하나님의 은혜로 말미암아 십자가에서 순교할 수 있었던 โด 겁니다. ยผ่านพระคุณของพระเจ้าเขาจึงสามารถตึงบนไม้กางเขนแล้วมรณะสักขีได้ 12 제자들이요 สาวก12คนนะครับ 순교를 당하는 데 있어서 베드로가 십자가에 거꾸로 매달려서 순교한 거예요. วิธีการที่สาวก12คนมรณะสักขีทั้งหมดเนี่ยสำหรับเปโตรคือห้อยไม้กางเขนกลับด้านครับ 베드로가 거꾸로 매달린 이유는 그겁니다. แล้วเหตุผลที่เปโตรห้อยไม้กางเขนกลับด้าน 감히 자기가 예수님처럼 똑같이 정상적으로 십자가에 매달릴 수 없다는 เขา 사실. บอกว่าเขาไม่อาจบังอาจที่จะตายแบบเดียวกับพระเยซูได้ 또 하나는 และอีกอย่างหนึ่ง 자기가 지금까지 살아왔던 인생이 바뀐 거예요. ชีวิตทั้งหมดที่เขาดำเนินชีวิตมามันเปลี่ยนไปทั้งหมดครับ 여러분 어부의 삶은 ทุกท่านครับชีวิตที่เป็นชาวประมง 힘들고 고된 มัน 삶입니다. เป็นชีวิตที่ยากลำบากมากนะครับ 그걸 자기만 한 게 아니라 자기 조상 대대로 แล้วไม่ได้มีเพียงแค่เขาคนเดียวที่ทำแต่บรรพบุรุษของเขาก็ทำมาตลอด 또 자기 후대까지 이어져야 되는 그런 직업이었어요. และเป็นอาชีพที่มันต้องส่งต่อให้กับลูกหลานของเขาอีก 그 바다에 나가서 그 바다와 싸워서 이겨야 되는 것이 어부예요. ชาวประมงคือผู้ที่ออกไปสู่ทะเลและเอาชนะทะเลกลับมานั่นคือชาวประมง 그럼 그 시몬일 때 바다에서만 싸웠느냐? งั้นในตอนที่ซีโมนเป็นซีโมนอยู่
เขาสู้กับแค่ทะเลหรือเปล่า 아니요. 그 시대는 헤롯 왕 시대인데요. ไม่ครับยุคสมัยนั้นเป็นยุคสมัยของกษัตริย์เฮโรด 헤롯 왕이 세금을 엄청 많이 걷어들인 ก 거예요. ษัตริย์เฮโรดเป็นหนึ่งในกษัตริย์ที่เก็บภาษีหนักที่สุด 그 힘들게 잡아온 고기를 แล้วลองคิดดูครับว่าชาวประมงไปจับปลามาด้วยความยากลำบากนั้นและกลับเข้ามา 아예 헤롯이 정부 차원으로 걷어들여서 เฮโรดก็เอามาเป็นภาษีทั้งหมด 세금을 받은 거예요. แล้วก็รับเงินภาษี 힘들게 잡아오기도 힘든데 จับมาก็ลำบากแล้ว 그 잡아온 걸 세금으로 다 냈다. เอาสิ่งที่จับมาต้องจ่ายค่าภาษีในการจับปลาอีก 얼마나 소망이 없고 힘든 삶을 สิ้น 살았습니까? หวังขนาดไหนครับและใช้ชีวิตยากลำบากขนาดไหน 그런 삶이 และชีวิตที่เคยเป็นแบบนั้น 그리스도를 만나면서 โดยผ่านการที่เขาได้พบกับพระคริสต์ 완전히 바뀐 มัน 거지요. เปลี่ยนไปอย่างสิ้นเชิงครับ 그래서 베드로의 선택은요. เพราะฉะนั้นการเลือกของเปโตรครับ 선택받은 자의 선택이에요. คือการเลือกของผู้ที่ได้รับการทรงเลือกครับ 다시 말하면 ถ้าพูดใหม่นะครับ 하나님이 그리스도를 통해서 선택한 자들 중에 또 선택한 거죠. ในบรรดาผู้ที่พระเจ้าทรงเลือก พระองค์ทรงเลือกเขาอีกครั้งหนึ่ง 그래서 저는 늘 그런 마음을 เพ 갖습니다. ราะฉะนั้นอาจารย์ก็เลยมีใจแบบนี้ครับ 저와 여러분들의 믿음이 ว่าความเชื่อของเรา 하나님을 믿는 우리의 믿음으로 끝나는 것이 ความ 아니라 เชื่อของพวกเรานั้นจะไม่จบลงที่เราเชื่อพระเจ้าแล้วจบ 우리가 하나님을 믿는 믿음은 너무 당연한 การ 거고요. ที่เราเชื่อพระเจ้ามาเป็นเรื่องที่แน่นอนมาก 이제는 하나님이 우리를 믿어주실 수 แต่ 있게끔 ขอให้มันเป็นความเชื่อที่พระเจ้าเห็นแล้วพระเจ้าทรงเชื่อใจเรากลับมาด้วย 그 길은 순교자의 แล้ว 길입니다. เส้นทางนั้นคือเส้นทางของผู้ที่จะมรณะสักขีครับ 그것은요. แล้วสิ่งนี้ครับ 생사의 삶이 아닌 사생에 사는 사람만이 말할 수 있는 것이 순교고 그 사생의 증인만이 순교할 수 있다는 겁니다. มีเพียงแค่ผู้ที่ตายและมีชีวิตเท่านั้นที่เขาจะเป็นพยานของการมรณะสักขีจริง 그래서 사실은 복음의 역사는 순교의 ๆ เอา 역사입니다. เข้าจริงๆประวัติศาสตร์ของข่าวประเสริฐนั้นเป็นประวัติศาสตร์ของการมรณะสักขีครับ 그 나라에 순교자가 있느냐 없느냐가 그 나라의 복음의 ว่า 수준입니다. ในประเทศนั้นมีคนที่มรณะสักขีไหมนั่นแหละครับคือระดับของข่าวประเสริฐในประเทศนั้น 여러분들 너무 걱정하지 않으셔도 เพ 돼요. ราะฉะนั้นทุกท่านไม่จำเป็นที่จะต้องเป็นกังวลนะครับ 순교는 내가 원해서 하는 것이 아니라 เพราะการมรณะสักขีไม่ได้ขึ้นอยู่กับความตั้งใจของเรา 하나님이 원하심이 내게 임했을 때 할 수 있는 겁니다. แต่เราจะสามารถตายเพื่อข่าวประเสริฐได้จริง ๆ ก็ต่อเมื่อความต้องการของพระเจ้านั้นมาถึงเรา 그래서 결론적으로요. เพราะฉะนั้นในบทสรุปครับ 죽음에 대해서 잠깐 말씀을 เรา 드리면 จะมาพูดถึงความตายด้วยกัน 죽음이란 게 뭐지요? ทุกท่านครับความตายคืออะไรครับ 여러분 죽음에 대한 여러분들의 결론이 있어야 됩니다. เราต้องมีบทสรุปในคำว่าความตายของเราครับ 죽음은요 누구한테는 두려움이고 ความตายนะครับสำหรับใครบางคนมันคือความหวาดกลัว 누구한테는 평안이 될 수 있어요. สำหรับใครบางคนแล้วมันอาจจะเป็นสันติสุขครับ 죽음이 영원으로 가는 길이라면 ถ้าความตายคือเส้นทางที่จะไปสู่ชีวิตนิรันดร์ 누구한테는 두려움이고 누구한테는 평안이겠죠. สำหรับใครบางคนแล้วมันคือความหวาดกลัวสำหรับใครบางคนแล้วมันคือสันติสุข 영원으로 간다는 건 뭐죠? การที่ไปสู่นิรันดร์มันหมายความว่าอะไรครับ 영생이 있고 영벌이 ก็ 있다는 จะมี 겁니다. ชีวิตนิรันดร์และโทษนิรันดร์ 심판이 있다는 거예요. ก็คือมีการพิพากษา 그러니까 마지막 선택을 받는 겁니다. งั้นมันคือการถูกเลือกครั้งสุดท้าย 그래서 여러분 한 번 정도는 질문해 보셔야 돼요. อย่างน้อยสักครั้งหนึ่งเราต้องควรจะตั้งคำถามครับ 정말 죽으면 끝나는가? ว่าตายแล้วจบจริงไหม 정말 죽으면 끝난다면요? ถ้าตายแล้วจบจริง 만약에 우리의 인생이 죽어서 끝나는 인생이 ถ้า 되면 ชีวิตของเราเป็นชีวิตที่ตายและจบ 저는 죽을 때 ถ้าเป็นแบบนั้นอาจารย์นะครับในตอนที่อาจารย์จะตายเนี่ย 하나님을 지독히 원망할 거예요. อาจารย์ก็จะต่อว่าพระเจ้าด้วยสุดชีวิต 살다가 죽어서 끝나는 인생이 되면 ถ้าเป็นชีวิตที่มีชีวิตไปตายแล้วจบ 여러분 우리의 인생을 놓고 불교에서는 고통의 바다라고 얘기를 하는데요. ทุกท่านครับในศาสนาพุทธเนี่ยบอกว่าชีวิตเนี่ยคือทะเลแห่งความทนทุกข์ 그런 인생을 살다가 끝나는 인생 แล้วถ้ามันเป็นชีวิตที่ดำเนินชีวิตอยู่ในทะเลแห่งความทนทุกข์นั้นแล้วจบ 하나님이 인간을 그런 인생으로 창조하셨다는 แล้ว 겁니까? มันหมายความว่าพระเจ้าสร้างให้มนุษย์มีชีวิตอยู่ในความทนทุกข์และจบแค่นั้นแหละครับ 여러분 거기에 대한 분명한 답이 우리에게는 있어야 된다고 สำหรับเราแล้ว 생각합니다. ต้องมีคำตอบในเรื่องนี้ 죽음이 누군가에게는 고통이고
될 수 있고 평안이 될 수 있는 것처럼 เหมือนกับที่ความตายสำหรับใครบางคนอาจจะเป็นความทุกข์สำหรับใครบางคนมันอาจจะเป็นสันติสุข 그게 또한 두려움이 될 수 있고 소망이 될 수 있지요. กลับกันครับมันอาจจะเป็นความหวาดกลัว หรือสำหรับใครบางคนอาจจะเป็นความหวังครับ 저는 또 한 번 그렇게 แล้ว 생각합니다. อาจารย์ก็คิดแบบนี้อีกครับ 우리 인간에게 반드시 죽음이 있어요. ว่าสำหรับมนุษย์ทุกคนยังไงก็ต้องตาย 그 죽음이 있다는 것은 และการที่มีความตาย 저는 생명이 있다고 นั่นห 믿습니다. มายความว่าก็ต้องมีชีวิตเช่นกัน 죽음이 있기 때문에 생명도 있는 거죠. เพราะมีความตายก็เลยต้องมีชีวิต 그러면 마지막에 우리가 질문하면요. งั้นคำถามสุดท้ายครับ 죽음은 모든 것이 떠나는 거예요. ความตายคือการพลาดจากทุกสิ่ง 우리가 죽으면 더 이상 우리를 죽은 사람을 두고 사람이라고 안 그래요. เมื่อเราเห็นคนตายเราไม่เรียกว่ามนุษย์ถูกไหมครับ 우리가 죽어서 생명이 끊기는 순간 เมื่อเขาเสียชีวิตไปแล้ว 우리는 사람이 아닌 시체예요. เราก็จะเรียกสิ่งนั้นว่าศพ 그리고 우리의 묘지에는 แล้วในโลงศพของเรา 반드시 죽은 사람으로 표현을 해요. ก็จะอธิบายว่าเป็นคนตาย 그럼 모든 것이 떠난 거예요. หรือเขียนว่ามรณะนะครับ หมายความว่าพลาดจากทุกสิ่งครับ 그렇죠. ถูกไหมครับ 고통이고 두려움 속에 살던 사람은 คนที่ใช้ชีวิตอยู่ในความทนทุกข์ความเจ็บปวดและความหวาดกลัว 죽음은 모든 것이 떠남이에요. ความตายคือการพลาดจากทุกสิ่งครับ 근데 그 죽음이 소망이 되고 평안이 된 사람에게는 แต่สำหรับคนที่ความตายมันคือสันติสุขและเป็นความหวัง 모든 것이 만남이고 เป็นการพบเจอกับทุกสิ่ง 실제 모든 것을 얻는 거예요. และความเป็นจริงคือได้รับทุกสิ่งด้วยกัน 이 땅에서는 ด้วยเช่นกันครับ 빈손으로 와서 아무것도 가져갈 수가 없어요. ในแผ่นดินโลกนี้เรามามือเปล่าและเราก็กลับไปมือเปล่าไม่สามารถถืออะไรไปได้เลยสักอย่าง 다시 말하면 뺏어갈 자가 없는 거죠. ถ้าพูดใหม่ก็คือก็จะไม่มีใครแย่งเราได้ 근데 우리가 영생하는 그곳에서는 แต่ว่าในที่แห่งนั้นที่เรามีชีวิตนิรันดร์ 우리가 갖고 있는 것을 뺏어갈 자가 없는 거예요. ไม่มีใครแย่งสิ่งที่เรามีอยู่ได้ 그러니까 우리는 모든 것이 회복되는 거고 นั่นหมายความว่าเราได้รับการลื้อฟื้นในทุกสิ่ง 그때 만남이 진짜 모든 것의 만남이고 และการพบเจอในตอนนั้นถึงจะเป็นการพบเจอในทุกสิ่งเช่นกัน 모든 것을 얻는 거지요. และได้รับทุกสิ่งครับ 그러면 자 저와 여러분들이요 왜 죽습니까? ทุกท่านครับทำไมเราถึงตายครับ 나이가 들어서 죽고 แก่ตาย 암이 걸려서 죽고 เป็นมะเร็งตาย 교통사고 나서 죽고 อุบัติเหตุก็เลยตาย 전쟁에 나가서 죽고 หรือว่ามีปัญหาเลยตาย 그것 때문에 죽는 겁니까? แล้วถูกแทงตาย เพราะแบบนี้เลยตายแหละครับ 그렇게 안 해도 우리는 죽어요. ถึงจะไม่ใช่สิ่งเหล่านี้เราก็ต้องตายอยู่ดีครับ 왜냐 성경은 말씀하고 เพ 있어요. ราะพระวจนะตัดพระคัมภีร์ตัดกับเราอยู่ 죄의 싹시 ว่า 사망이라고. ค่าจ้างของความบาปคือความตาย 그게 하나님의 แล้ว 법칙입니다. นั่นคือกฎเกณฑ์ของพระเจ้าครับ 그럼 하나님의 법칙이 งั้นในกฎเกณฑ์ของพระเจ้านี้ 하나님의 법칙으로 인해서 죽는 거라면 ถ้ามนุษย์ตายเพราะกฎเกณฑ์ของพระเจ้า 하나님은 사는 법칙도 만들어 นั่น 놓으셨죠. หมายความว่าพระเจ้าก็ต้องหาสร้างกฎเกณฑ์ที่จะให้มนุษย์มีชีวิตด้วยเช่นกัน 그것이 그리스도인 แล้วนั่น 겁니다. ก็คือพระคริสต์ครับ 왜 하나님이 죽는 것만 허락하셨겠냐고요. ทำไมพระเจ้าถึงอนุญาตถ้าพระเจ้าจะอนุญาตแค่ความตายได้ยังไงครับ 아니 세상을 창조하시고 인간을 창조하신 하나님이 죽음을 막지 못해서 허락하셨겠습니까? พระเจ้าทรงสร้างโลกพระเจ้าทรงสร้างมนุษย์ แต่พระเจ้าไม่สามารถแก้ไขปัญหาของความตายได้ คิดว่าพระเจ้าไม่มีฤทธานุภาพเหรอครับ 죽음을 허락하신 그 하나님은요 พระเจ้าที่ทรงอนุญาตให้เกิดความตาย 생명도 허락하신 거예요. เพราะพระองค์ทรงอนุญาตชีวิตด้วยเช่นกัน 그 방법과 길이 그리스도인 และ 겁니다. วิธีการและทางก็คือพระคริสต์ครับ 여러분 왜 자꾸 죽음 얘기를 우리가 많이 해야 되고 확실하게 분명하게 이해를 하고 있어야 ทำ 됩니까? ไมเราถึงต้องพูดถึงความตายบ่อยๆ แล้วต้องรู้จักความตายอย่างชัดเจน 우리 지성이나 저 어린 친구들 같은 경우는 아직 죽을 날이 먼데요. ถ้าดูอย่างเด็กๆนะครับวันตายโอ้โหเหลืออีกตั้งเยอะ 그러나 지금부터 그 사실을 분명히 이해하고 있어야 돼요. แต่ว่าตั้งแต่ตอนนี้เราต้องเข้าใจเหตุผลอย่างชัดเจน 눈에 보이지 않을 뿐이지 มันแค่มองไม่เห็นด้วยตาเท่านั้นเอง 우리의 삶의 배경은요. ภูมิหลังในการดำเนินชีวิตของเรานะครับ 우리의 삶의 질은요. และคุณภาพชีวิตของเรานะครับ 생명과 죽음 속에서 나오는 겁니다. ออกมาจากชีวิตและความตายครับ 우리가 하루를 살더라도 ถ้าเราใช้ชีวิต1 วัน
생명의 영원한 소망을 갖고 사는 것과 การที่เราใช้ชีวิต1 วันโดยมีความหวังในชีวิตนิรันดร์ 그 소망 없이 사는 것은 분명히 다르게 돼 กับ 있거든요. ใช้ชีวิต1 วันโดยไม่มีความหวังอะไรเลยมันแตกต่างครับ 우리가 우리의 삶을 이끌어 가서 사는 삶이 아니라 เพราะว่าชีวิตเราไม่ใช่ชีวิตที่เรานำตัวเราเอง 우리는요 배경이 있어요. แต่เรามีภูมิหลัง 그 배경 속에서 사는 และ 거예요. ใช้ชีวิตอยู่ในภูมิหลังนั้น 그 배경이 세상의 배경이냐 และภูมิหลังนั้นอยู่ที่โลก 하나님의 배경이냐 หรืออยู่ที่พระเจ้า 우리의 의사와 관계없이 เราไม่ได้ขึ้นอยู่กับเจตนาของเรานะครับ 그 영향을 받을 수밖에 없는 것이 인간이기 때문에 มนุษย์ 그렇습니다. เป็นตัวตนที่ได้รับอิทธิพลจากภูมิหลังอย่างแน่นอน 그래서 저와 여러분들이요 เพราะฉะนั้นสำหรับเราครับทุกท่าน 그 사실 속에서 보면 ถ้าเราดูในความจริงในเรื่องนี้ 내 옆에 있는 사람이 소중한 คน 사람입니다. รอบข้างเราจะเป็นคนที่สำคัญมากครับ 내 옆에 있는 사람이 세계복음화의 증인이 될 사람이고요. คนที่อยู่รอบข้างเราคือคนที่จะเป็นพยานในการทำภารกิจโลก 내 뒤에 있는 사람이 และคนที่อยู่ข้างหลังเรา 땅 끝까지 증인되는 คือคน 사람이고요. ที่จะเป็นพยานจนถึงที่สุดปลายแผ่นดินโลก 내 앞에 있는 และ 사람은 คนที่อยู่หน้าเรา 그것을 시작한 คือ 사람입니다. คนที่เริ่มต้นสิ่งเหล่านั้น 저와 여러분들의 땅끝 세계복음화는 멀리 있는 것이 สุ 아니라 ดปลายแผ่นดินโลกหรือภารกิจโลกนะครับไม่ได้อยู่ไกล 나한테 있고 내 옆에 있는 사람한테 있는 거예요. แต่อยู่ที่เราและอยู่ที่คนรอบข้างเราครับ 어떤 사람이냐? แล้วคนแบบไหน 시몬 베드로처럼 연약했지만 คนที่เป็นเหมือนอย่างซีโมนเปโตรที่เคยอ่อนแอ 하나님을 알고 그리스도를 안 거예요. แต่ได้รู้จักกับพระเจ้าได้รู้จักกับพระคริสต์ 그 하나님을 알고 그리스도를 안 되는 และ 것은 การที่รู้จักพระเจ้าและรู้จักพระคริสต์นั้น 우리를 위해서 십자가에서 죽으시고 부활하신 죽음과 생명을 안 거예요. นั่นหมายความว่ารู้จักชีวิตและความตาย เพราะพระองค์ทรงเป็นขึ้นมาจากความตาย 그 죽음과 생명을 아는 자만이 และมีเพียงแค่ผู้ที่รู้จักชีวิตและความตายนี้เท่านั้น AI 시대에 어떤 강력한 힘이 오더라도 ไม่ว่าจะมีอำนาจที่ยิ่งใหญ่ขนาดไหนในยุค AI เกิดขึ้นก็ตาม 어떤 어려움이 และ 오더라도 มีความยากลำบากแบบไหนเกิดขึ้นก็ตาม 그들을 이기고 그들을 이끌 수 있는 그들에게 답을 줄 수 있는 유일한 길이라는 จะ 겁니다. กลายเป็นทางเดียวที่สามารถช่วยเขากอบกู้เขานำเขาได้ 그 사실을 가지고 ขอให้เราถือครองความจริงนี้ 한 주간 승리하는 저와 여러분들이 되시기를 예수 그리스도 이름으로 และอวย 축복합니다. พรในพระนามพระเยซูคริสต์ที่เราจะมีชัยชนะตลอดทั้ง1 สัปดาห์นี้นะครับ 저와 여러분들의 모든 고백이 คำสารภาพทั้งหมดของเรานี้ 세상 사람들이 할 수 없는 주는 그리스도시요 살아계신 하나님의 아들이심이 되기를 예수 그리스도 이름으로 축복합니다. ขออวยพรในพระนามพระเยซูคริสต์นะครับในคำสารภาพที่ว่าพระองค์ทรงเป็นพระคริสต์พระบุตรของพระเจ้าผู้ทรงพระชนอยู่จะเป็นคำสารภาพของเราที่โลกใบนี้ไม่สามารถสารภาพได้ 하나님 감사합니다. ขอบพระคุณพระเจ้า 우리에게 예수가 그리스도가 되게 하여 ขอ 주옵소서. ให้พระเยซูทรงเป็นพระคริสต์ของเรา 그리스도이신 예수 이름으로 세상 가운데 승리할 수 있던 그 믿음으로 현장에 나아가게 하여 ขอให้เราออก 주옵소서. ไปในทุ่งนาโดยความเชื่อที่ว่าโดยผ่านพระนามของพระเยซูคริสต์นั้นเราสามารถมีชัยชนะได้ 예수 그리스도 이름으로 อธิษ 기도드립니다. ฐานในพระนามพระเยซูคริสต์ 아멘.